คือมีประสบการณ์เสี่ยงตายเกี่ยวกับว่ายน้ำเลยไม่อยากคุมคือนั่งเรียนอยู่น้ำลายไหลอ่ะพี่ติช่าเอาเหอะอย่างเงี้ย Oh my god กูได้แยมโมกับเขาแล้วทีนี้พี่ชายอยู่เนี้ย1 ชั่วโมง Hello and welcome to I Can Teach You สวัสดีค่ะ เปเปอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะมีอะไรขายไปก่อนเลย โอเคเปเปอร์นะคะหรือว่าที่หลายๆคนรู้จักในนามนางฟ้าสัมค่ะ นางฟ้าสัม ใช่พี่ติช่ามา ได้ยังไงคะนางฟ้าสัม เราอยู่ชายล้วนไงใช่ก็เลยแบบคนก็เลยเรียกกัน มันเป็นนางฟ้าในนั้นใช่ค่ะโอเคค่ะจะบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการแปลงเพศเทคนิคใหม่แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องแบบ spice thing up แบบถามเรื่องทั่วไปก่อนแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างยูไม่ไปถามคนสุ่ม4สุ่ม5นะอันนี้เขามาออกรายการเพราะเขาคอนเซนต์ให้เราแล้วโอเคนะอยากให้ความรู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยพูดลึกๆที่ไหนแบบเหมือนกันจริงเหรอใช่แต่ว่าเคยมีแบบรีวิวช่องเป็นคลิปแบบแปลงเพศในช่องของตัวเองแต่ว่าก็คือแบบไม่เคยออกมาพูดแบบกลางรายการหรืออะไรอย่างนี้ครั้งแรกโอ้ my god โอเคขอบคุณมากงั้นจะถามก่อนโมเมนต์ไหนที่เรารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงคือตั้งแต่เด็กเลยจ้ะคือออกมาเราร้องเพลงบียองเซ่นึกออกปะเราไม่ร้องอูแวอูแวอยู่แล้วแล้วจะเป็นร้องเพลงวินนี่ใช่คือเราเลดี้กาก้าอยู่แล้วอะไรแบบนั้นก็เลยแบบตอนเด็กๆก็เรียนว่ายน้ำเพราะว่าอยากเป็นนางเงือกอันนี้คืออนุบาลเลยนะพี่ชาโอเคโอ้โหว่ายน้ำไม่อยากเป็นนางเงือกใช่คือมีประสบการณ์เสี่ยงตายเกี่ยวกับว่ายน้ำเลยคือเรานางเงือกมันไม่ใส่แบบไม่ใส่หมวกกันน้ำไม่ใส่แว่นตาอยู่แล้วอยู่แล้วเราก็ว่ายไปโอเคเราก็ว่ายสักพักปึ้งชนขอบสระเย็บไปเลยค่ะ5 เข็มตรงคิ้วก็เลยรู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าตัวเองอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่แต่ว่าครอบครัวเราก็คือต้องซัพพอร์ตมาตลอดแล้วใช่ไหมคะหรือยังไงจริงๆตอนแรกพ่อไม่ค่อยซัพพอร์ตแต่ว่าเราอาจจะคุยกับแม่เยอะเป็นสื่อคุยให้ว่าแบบลูกเป็นแบบนี้นะใช่แล้วพ่อก็ค่อยๆยอมรับตอนแรกพ่อไม่ค่อยยอมรับเพราะว่าคือพ่อเขาไม่ชอบแบบการวีดไวน์อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไปคุยแม่เราก็แบบแล้วถ้าฉันสอนลูกได้เหรอให้ลูกฉันไม่วีดไวน์เธอจะโอเคไหมแล้วแม่ซัพพอร์ตตั้งแต่แรกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันมีคนหนึ่งที่เราเชื่อใจไว้ใจได้ใช่เป็นคนที่เป็นเหมือนเซฟโซนของเราใช่ก็ตอนนั้นก็ตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เริ่มแบบเปิดรับขึ้นเรื่อยๆก็เลยแบบโอเคขึ้นกับที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็รู้ตัวเองค่อนข้างเร็วมันทำให้เราเหมือนกับเทคแคร์ตัวเองเร็วกว่าแบบคนทั่วไปไหมคะเหมือนกับว่าตอนช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ค่ะจริงๆเริ่มเทคฮอร์โมนมาตั้งแต่ม.2 เลยม.2 ซึ่งปรึกษาใครก่อนไม่โบเบเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่ที่สวยด้วยนะแล้วพอเราไปถามรุ่นพี่เนี่ยเขาบอกอะไรมาบ้างเขาให้ทำอะไรมาบ้างเขาแนะนำยังไงอันดับแรกก็คือการกินกูต้าเพื่อที่จะขาวขึ้นคือ beauty standard แต่ก่อนกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนะคือแต่ก่อนตอนที่เพื่อเด็กๆเนี่ยขาวแปลว่าสวยผอมแปลว่าสวยอยู่แล้วนึกออกมาเราก็กินกูต้าก่อนสักพักก็ฮอร์โมนเริ่มมาละทีนี้ฮอร์โมนก็คือต้องไปซื้อร้านขายยาเนาะแต่ก่อนเราก็เทไม่รู้เรื่องเทแบบลองไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆจนมันเกิดเอฟเฟกต์ที่จะถามก่อนพอไปร้านขายยาพูดว่าอะไรสำหรับเองพูดชื่อยาเลยเพราะว่าเราศึกษามาจากรุ่นพี่แล้วเราก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยวิธีเลือกเป็นยังไงฉันอยากรู้ว่าต้องเอาอันที่มีฮอร์โมนที่สุดหรือยังไงคะที่สุ่มเพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนเข้ากับเราโอเคเพิ่มปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆเพิ่มปริมาณยังไงอะเอนโดควาปกติเราจะกิน1/4สำหรับคนเริ่มบวกกับฮอร์โมนเพศหญิงก็คือเอสโตรเจน1 เม็ดก็คือจะเป็นพวกโปรกิเนวาพวกพีมพวกไดแอนอะไรพวกนี้1 เม็ด That's fact แอนโดควาเป็นตัวยาต้านแอนโดรเจนที่ยับยั้งฤทธิ์ฮอร์โมนเพศชายและยังมีฤทธิ์ของโปรเจสโตรเจนที่ยับยั้งการเติบโตของขนสำหรับผู้หญิงข้ามเพศการทานยาดังกล่าวก็เพื่อลดฮอร์โมนเพศชายค่ะแต่ว่าเราเนี่ยอยากสวยเร็วแล้วก็กินไปเลยครึ่งเม็ดมันเกินโดสบวกกับไอฮอร์โมนเพศหญิงอีก2 เม็ดตกไปเลยแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆสักพักนี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าผู้ชายเคยได้ยินจริงๆคนเขาก็เลยล้อกันว่าเมาฮอร์โมนยาคุมคือนั่งเรียนอยู่น้ำลายไหลอ่ะพี่ติช่าเอาเหอะอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องตอนนั้นเราก็เป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องสังเกตไหมกระเทยที่แต่ก่อนเนี่ยที่สวยๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดไม่ใช่เรียบร้อยนะคะฟังไม่ทันค่ะหลังจากนั้นใช่แล้วก็กินมาตลอดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราเริ่มละหน้าเราเริ่มแบบไอ้นี่ละแล้วก็ลดลงเรื่อยๆลดเองคือไม่มีใครคุมคือคุมเองแล้วก็มาเรื่อยๆนี่แหละแล้วแม่ก็คือสงสารแม่ก็คือแบบ
จับได้มาเรื่อยๆเฮ้ยลูกกินยาคุมจับได้ทั้งเรื่องวิกเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสละแต่ว่าซีเรียสเรื่องฮอร์โมนพอแม่ก็เริ่มคุยกับเราไม่รู้เรื่องแล้วเหมือนกันใช่และเอฟเฟกต์ไม่ได้มีแค่คุยไม่รู้เรื่องนะคะจะมีบวมยาคุมเคยได้ยินมา อ้วน คือจะอ้วนมากเพราะว่า อันนี้ผู้หญิงก็เป็นได้นะ ใช่เพราะว่าเอสโตรเจนมันเยอะก็คือฮอร์โมนเพศหญิงมันเยอะมันก็จะอ้วนคือเราก็มโนไปว่าเฮ้ยนมมันขึ้นจะแบบเป็นเหมือนนมจุกอะ ไม่แล้วสถาบันก็ยังใส่ชุดนักเรียนผู้ชายอยู่ ใช่แต่อ้วนตุ๊บนะ แต่ว่ามีนม แต่มีนมโอเคอะใช่แล้วตอนนั้นก็คือแม่ก็ค้นเจอพอค้นเจอเสร็จปุ๊บรู้สาเหตุละที่คุยกับลูกไม่รู้เรื่องอาจจะเพราะอีตัวนี้ก็เลยแม่ก็เลยไปศึกษาอันนี้ก็คือแม่ศึกษาเองนะคือแม่เก่งเกินโอเคแม่อยู่สุดยอดมากตอนนั้นอะโรงพยาบาลน้อยมากที่จะมีแบบแผนกเพศทางเลือกอันนั้นแม่ก็ไปหาจนเจอก็คือไปที่โรงพยาบาลอะแล้วก็พาเราบอกได้ไหมที่ไหนเผื่อคนอยากรู้ว่าโรงพยาบาลก็คือที่เปิ้ลทำอยู่ก็คือโรงพยาบาลรามาตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้คือมีหลายคลินิกมากจุฬาก็มีนะถ้าจะไม่เดี๋ยวเราลิสต์มาให้ไหมสักนิดนึงเผื่อบางคนไม่รู้ว่ามันมีแบบได้เพราะว่าการที่เราไปนี่เขา specialize อะเราจะได้ความรู้ที่มันตรงกว่าคือไปถึงเนี่ยเราก็ไปที่คลินิกวัดส่วนสูงวัดความดันเสร็จปุ๊บตรวจเลือดเสร็จไปเข้าเครื่องสแกนตรวจมวลกระดูกก็คือเอาไปวินิจฉัยแล้วก็ไปคุยกับจิตแพทย์ว่าเราจะเป็นจริงพร้อมที่จะเทคแบบถูกต้องแล้วก็เฮ้ยแล้วที่เราเทคไม่ถูกต้องเหรอวะก็มารับยาที่ถูกต้องคือหมอเขาจะดูโดนเลยเลือดเราเป็นอย่างนี้เราควรจะรับตัวนี้ฉีดตัวนี้เป็นอะไรยังไงใช่ก็ดูแลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแบบถูกต้องก็เลยแบบเริ่มดีขึ้นใช่ก็เลยรับยาถูกวิธีฮอร์โมนตรงโดสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ stable มากขึ้นพร้อมที่จะผ่าตัดแปลงเพศในอนาคตพี่จะรู้ว่าทุกอย่างที่อยู่ฟังอะอยากให้เอาแบบไปคิดไว้ก่อนว่าเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปรึกษาถ้าเกิดเป็นไปได้ปรึกษาคนที่เขามีความรู้ปรึกษาแพทย์ตอนนี้มีแบบเยอะมากมายแล้วก็แบบราคาดีมากหลายๆที่เขาทำมาเพื่อแบบตรงนี้จริงๆเห็นว่ายูเป็นหนึ่งในคนแรกที่มีการแปลงเพศด้วยเทคนิคใหม่เล่าให้ฟังได้ไหมคะเทคนิคเป็น PPV ค่ะ PPV คือเยื่อบุช่องท้องหลายๆคนรู้ก็จะมีกราฟกับลำไส้ใช่ไหมกราฟคือเอาของเก่านั่นแหละมาต่อซึ่งเจ้าขอยอมรับว่าฉันเคยดูวิดีโอหลายๆคนให้ไปดูแอนิเมชันจะเข้าใจแอนิเมชันเผื่อเราไม่รู้ว่าโชว์ได้แค่ไหนคือเหมือนกับว่ายูคิดถึงจูนะแล้วมันก็จะมีที่หุ้มมันอะไอ้ที่หุ้มนั่นแหละมันจะเข้าคือเขาก็ตัดส่วนกล้ามเนื้อหรืออะไรที่มันเป็นตรงนั้นหรือว่าจุดความรู้สึกเอาไปเปลี่ยนเป็นใช้เป็นอย่างอื่นใช้เป็นอย่างอื่นเขาก็เอาบางส่วนออกแล้วก็เอาส่วนนั้นเข้าไปข้างในแทนคือถ้าเกิดยิ่งยูจูยาวยูก็จะได้ช่องคลอดที่ลึกกว่าก็อาจจะมีเกี่ยวบ้างนะเพราะเขาบอกว่ามันต้องใช้สกินของใช่ถ้ายืดได้เยอะก็คือเข้าไปได้เยอะอันนั้นคือฉันรู้มาไม่รู้จริงมากน้อยแค่ไหนเราลองฟันแฟกดูฟันแฟกความสั้นยาวของอวัยวะเพศเดิมมีความเกี่ยวข้องกับความลึกของช่องคลอดค่ะเทคนิคกราฟคือการนำเอาผิวหนังขององคชาตสอดกลับเข้าไปตกแต่งทำเป็นช่องคลอดค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความยาวขององคชาตสั้นก็จะทำให้ช่องคลอดไม่ลึกค่ะส่วนผู้ที่มีความยาวขององคชาตยาวก็จะทำให้มีช่องคลอดที่ลึกขึ้นค่ะใช่แต่ถ้าอยากจะลึกกว่านั้นลำไส้ตัดลำไส้เหรอมันจะเป็นลำไส้ข้างนอกซึ่งเอามาต่อกับนั่นแหละหนังอันทะของเราเหมือนเดิมเอามาต่อจากตรงนั้นให้ยาวกว่าเดิมก็แล้วแต่เทคนิคหมอว่าคนไหนจะทำได้ลึกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องแยงโมอะไรนะคือการที่ขยายช่องคลอดโดยการใช้แท่งโมเหมือนแท่งเทียนอะทำไมต้องแข็งขนาดนั้นล่ะมันจะได้แบบไม่หดรัดไงแต่ของเปเปอร์เป็นเทคนิคเยื่อบุช่องท้องก็คือพี่ชาลองเอาลิ้นดุลอันนี้กระพุ้งแก้มตัวเองเป็นฟิลนี้ผู้ชมกับกูก็ทำนี่คือจิ๋มอยู่หรอใช่อันนี้คือช่องคลอดดิฉันข้างในนะคะช่องคลอดอยู่โอ้รู้สึกดีมากค่ะคล้ายๆอย่างนี้แต่จะเป็นขยุกขยักมากกว่าแต่ว่าเนื้อสัมผัสเป็นอย่างเงี้ยสุดยอดอะทำยังไงอะคือเขาจะตัดผนังช่องท้องมานะคะผนังช่องท้องคือตรงไหนอันนี้เนื้อนะคะเนื้อเสร็จปุ๊บผนังช่องท้องจะอยู่แต่ไม่ใช่กระเพาะไม่ใช่ก็คือเนี่ยเนื้อแต่อยู่ข้างในก็คือจะตัดเป็นแผ่นมาเสร็จปุ๊บก็จะมาม้วนเทคนิคเดียวกันเหมือนลำไส้เลยก็คือแทนที่จะใช้ลำไส้ก็คือเอาอันเนี้ยมาต่อกับตัวอันเก่าของเราซึ่งมันจะแตกต่างในความรู้สึกยังไงคะเพราะว่าดิฉันจะบอกว่ามีเทปหมอบอกว่าเขาดูไม่ออกเลยว่าจิ๋มผู้หญิงกับทำมาเนี่ยมันเหมือนกันมากแต่ข้างในหมอสุตินารีบอกเขาจะรู้สึกได้แล้วแต่อันนี้คืออีกเลเวลหนึ่งคือมีความใหม่สุดล่าสุดคือความรู้สึกมันจะแบบเรียลกว่าเดิมใช่ค่ะแต่รู้สึกว่าเทคนิคของลำไส้กับ PPV เนี่ยเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกันก็คือจะมีความขรุขระแล้วฉันเห็นว่ามันพิเศษกว่าในเชิงของว่ามันเปียกได้คือมีน้ำหล่อลื่นThat's crazy
amazing คือจริ ซึ่ ง ง ว้าวมากอ่ะ อันเนี้ยจะบอกว่าขึ้นดอกจันได้ไหมว่า มันแล้วแต่คือ คนด้วยแหละ ใช่การศัลยกรรมมันแล้วแต่ร่างกายคนแล้วแต่ดวงด้วยนะบางทีก็ไม่ออกมาไม่สวยถึงแม้จะหมอเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ได้ใช้หรือยังคะไม่ใช่ ใช่แล้วค่ะ โอเคโอ้สุดยอดมากอยากจะรู้ว่าพอใช้เนี่ยน้ำมันออกมาเวลาที่ถูกต้องไหมเหมือนของผู้หญิงอ่ะฉันมีอารมณ์ฉันเปียกเลยอยากรู้ว่าในกรณีของเราอ่ะมันชุ่มชื้นอยู่แล้วตลอดเวลาหรือว่ามันแบบมีโมเมนต์ที่แบบพอมีอารมณ์แล้วมันมีน้ำออกมามากกว่าเดิม คือมันชุ่มชื้นอยู่แล้วตลอดเวลาแต่ถ้ามีอารมณ์ก็จะเยอะกว่าเดิม หรอแล้วมันเป็นน้ำฟีลลิ่งยังไงอะ ก็เป็นน้ำแบบ แล้วมันหนึบนิดนึงไหม นิดหน่อย แต่มันจะไม่เหมือนน้ำเปล่านะ อะไรนะ เหมือนของผู้หญิงไหม เหมือนดิ โอเค เพราะของเราไม่ได้เป็นน้ำเปล่าแล้วมันก็ไม่ได้เหนียวแบบติดอย่างเงี้ยคือมันก็มีความเมือกๆหน่อยเจ๊ขอถามเรื่องราคาหน่อยเหมือนกับว่าเหมือนว่ามันบอกเป๊ะๆหรอกแต่ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ ถ้าแบบกราฟจะมีตั้งแต่ 70,000 จนถึงแบบประมาณ 200,000 ถ้าลำไส้จะอยู่ที่ประมาณ 350,000 ถึง 500,000 หรอ ใช่แต่ของเปเปอร์เนี่ยจะ 600,000 อันนี้คือราคาแค่ผ่าตัดเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีดูแล ไม่เกี่ยวนั้นคือผ่าตัดแล้วก็นอนโรงพยาบาล7 วัน 600,000 น่าจะอยู่ในแพ็กเกจหรืออาจจะไม่อยู่ ไม่แน่ใจลืมแล้ว คือแล้วคนไม่เอาจริงๆนะแล้วคนก่อนจะแปลงเพศนะมันทำอย่างอื่นมาแล้วนมมาก่อนอยู่แล้วอะไร เอ้ย เงี้ย บางคนก็ไม่ได้ทำนมนะ ใช่เหรอ หลายคนมากที่ไม่ได้ทำนม แล้วก็แปลงเพศเลยเพื่อนเปเปอร์อย่างเงี้ยก็แปลงเพศก่อนแล้วไม่ได้ทำนม เพราะว่ามันมีไตนมอยู่แล้วไงก็ไม่จำเป็นต้องทำ แต่ของยูมันดูเป็นย้อยดีอะเป็นเขาเรียกทรงอะไรอะ เป็นซิลิโคนตัวใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเล่าเรื่อง อีกแล้วทำไมถึ ก็ งได้ เพิ่ง มา เอาเกณฑ์มาให้เจอ โอ้ my god โอ้ my god มาก ของเขาที่ยัง โอ้ my god อิทไม่แข็งเลยไอไม่รู้สึกถึงซิลิโคนเลย เอาไอ้ซิมาก อ่านรีวิวก่อนอันนี้พวกคุณอยากรู้ เป็นซิลิโคนตัวใหม่มีชิป ขอโทษทีนะมันก็มารีวิวจิ๋มใหม่ล่าสุด แล้วก็มารีวิวซิลิโคนนมใหม่ล่าสุดยังไง ความนิ่มของมันจะเทียบเท่ากับไขมันของคน ใช่เขาบอกนะพอจับไปอ่ะมันมีความแบบจิงกะลิ่งได้อ่ะไอ้ค่ะ ที่แล้วก็เขาเอางี้เวลาสังเกตคนทำนมเวลาจับคือนมผู้หญิงจริงๆมันเป็นไขมันบวกกันเนื้อมันจะเหลวออกซอกนิ้วอะแต่ถ้าเป็นซิลิโคนมันนิ่มแค่ไหนมันก็จะไม่ออกซอกนิ้วแต่เนี้ยจะเป็นซิลิโคนที่เขาเคลมว่าความนิ่มเท่ากับเนื้อนมของคน แพงไหมอันนี้อ่ะพวก น่าจะประมาณ 3-4 แสนประมาณเนี้ย แล้วมีชิปทำไมมีชิปไว้ทำอะไร ชื่อมันจะมีแอปลงทะเบียนแล้วก็จะรู้ว่าซิลิโคนนี้เป็นของแท้นะทำวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันอยากรู้ว่าระหว่างตอนนี้ที่เราแปลงมาแล้วอะเรายังต้องเทคฮอร์โมนมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าคะหรือว่ามันน้อยลงได้ด้วยความที่เราไม่ได้แบบว่ามีตรงนั้นแล้วที่มันผลิตฮอร์โมนเพศชายอะ จะเป็นการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงอย่างเดียวโดยการที่เราทาได้ทาฮอร์โมนเพศหญิงได้มีแบบทาแบบกินแบบฉีดแต่แบบฉีดเปเปอร์ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกราฟนี้นะพี่ติชาแบบฉีดเนี่ยมันจะอยู่ได้4 อาทิตย์ก็คือ 1 เดือนฉีดครั้งแรกอาทิตย์แรกเนี่ยฮอร์โมนหญิงเราจะขึ้นสูงปี๊ดเลยประมาณอาทิตย์2 3 4เนี่ยมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วพอเราฉีดใหม่สูงปี๊ดอีกเป็นอย่างนี้อีกมันจะสวิงอย่างนี้ซึ่งจะทำให้อารมณ์เราอะไม่ได้แต่ว่าที่หมอแนะนำที่สุดนะคะก็คือแบบทาแบบทาคือจะเป็นเอสโตรเจลจะทาวัดไม้บรรทัดอย่างเงี้ยมันจะมีเครื่องมือมาให้วัดตามระดับแล้วก็ทาตรงไหนจ๊ะทาตรงเนื้ออ่อนนะคะใต้แขนได้ตรงนี้ได้เราต้องรอแห้งอะไรอย่างงี้ป่ะหรือรอแห้งแต่ว่าถ้ากินได้แต่ก็กินสม่ำเสมอแล้วก็ตรวจร่างกายบ่อยๆเรื่องฮอร์โมนอะมันเอฟเฟกต์ความเป็นตัวตนของคนได้เลยนะผู้หญิงก็เหมือนกันพอเป็นเมนก็แบบว่าทำไมแบบวีนจังเลยนู่นนี่นั่นคือบางอย่างใช่เราเหมือนเป็นเมนเลยเปเปอร์เคยนะตอนแปลงเพศแรกๆอ่ะ1 เดือนแรกเขายังไม่ให้เทคฮอร์โมนใช่ไหมคะคือเราอ่ะวีนตลอดเราก็เราเป็นอะไรวะบางทีเรารู้สึกเองเลยนะแบบเรามานั่งแท็กซี่อย่างเงี้ยคือแท็กซี่อ่ะ Grab ก็คือไปผิดทางปกติแล้วพี่ไม่เป็นไรขับเร็วๆละกันแต่เนี้ยคือร้องไห้พี่ทำไมพี่ต้องไปผิดทางด้วยอ่ะร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราวแท็กซี่งงมันเป็นแบบนั้นเลยนะการที่แบบเราขาดฮอร์โมนอ่ะพอมันทำนมพอผ่าตัดอีกร่างกายบอบช้ำอีกเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยขึ้นเยอะมากอันนี้ใครแปลงเพศต้องคิดดีๆเหนื่อยขึ้นเยอะมากในเชิงไหนจ๊ะในเชิง1อารมณ์ในเชิงพละกำลังตอนเปเปอร์เรียนอะตึกเปเปอร์อะห้องเรียนอยู่ชั้น8เดินขึ้นทุกวันพอลิฟต์ปิดเดินได้ไม่เหนื่อยเลยวิ่งเวอร์พอแปลงเพศเสร็จก้าวบันได2 ขั้นเหนื่อยละอย่างที่บอกว่าพอแปลงเพศ1ก็คือกำลังลดน้อยลง2ก็คืออารมณ์แบบเซนซิทีฟมากขึ้นใช่มันเห็นข้อต่างชัดๆเลยคือ2อันนี้แล้วขอพูดความเสี่ยงหน่อยของการแปลงเพศมีอะไรบ้างคะ
คือหนึ่งถ้าดวงไม่ดีเรื่องแผลคือเป็นตะขาบเป็นรอยเย็บคู่แคมนอกแคมในบางคนมันปริ้นเรื่องต่อมาคือเรื่องเทคฮอร์โมนแปลงเพศแล้วคือหยุดไม่ได้นะคะถ้าหยุดร้องไห้เลยค่ะ แล้วอย่างที่3คืออะไรคะ อย่างที่3คือต้องแยงงูปีแรกคือห้ามแม้แต่วันเดียวมันสามารถหดได้เลยนะช่วงปีแรกนะของเปเปอร์อย่างเดียวหรือว่าทุกอัน ของเปเปอร์อย่างเดียว PPV แล้วก็ PPV กราฟถ้ามันตันปุ๊บก็คือจบทำใหม่อย่างเดียวนั่นแหละ เจ็บไหมแยงงูอะถ้างั้นน่ะ เจ็บสิพี่ชาทำท่าตามไหมทำอย่างนี้อย่างนี้นะ อ่ะ อย่างนี้ กูได้แยงงูของเขาแล้วทีนี้แท่งงูอย่างนี้ แยงงู ใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางด้วยเหรอ ให้มันลื่นไงทาเจลอีกรอบหนึ่ง ให้มันลื่นให้มันแทง เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะตั้งกระจกไว้ตรงนี้ เอานิ้วนำร่องเข้าไปก่อน นิ้วนำร่องเสร็จเอาแท่งมองตามยัดเข้าไป แล้วก็เข้าไปแล้วค่อยๆเข้าไป ยังไม่แอดวานซ์ ย้อนกลับไปนะที่เปิ้ลบอกตอนแรกคือ เราใช้กราฟก่อนตรงที่ถึงกราฟเนี่ยมันจะประมาณแล้วแต่คนจะประมาณ4เซน5เซนตรงนั้นคือเข้าได้ปกติแต่รอยต่อเนี่ยระหว่างกราฟลำไส้กราฟ PPV ต้องอึดอีกอึดหนึ่งมันถึงจะปึ๊บเข้าไป ช่วงแรกเข้าได้อยู่ช่วงแรก ใช่ โอเคช่วงที่2 มันจะเหมือนจ่อปากอ่ะ แล้วมันมีโมเมนต์ที่เลือดออกไหมคะพอแยง นี่เลือดออกตลอดเลยตอนแรก เลือดซึมตลอดเอาออกมาเจลปนเลือดอะไรเงี้ย โอเคว้าว ใช่เป็นอย่างนี้เลย เจ็บน่าดูเลย เจ็ อะ บ แล้วพอครูเข้าไปแล้วเข้าไปให้อยู่ที่เดิมหรือต้องเข้าต้องออก เข้าอยู่ที่เดิมพี่ชายอยู่เงี้ย1 ชั่วโมง ฉันนึกว่าแยงงูเท่าถึง โนอันเจ็บตายนะคะ คือแยงงูคือเข้าไปให้มันอยู่ในนั้นเลย แล้วคาไว้ แล้วช่วงแรกมันจะตีบใช่ไหมคะพอมันจะหดรัดตลอดเวลาเพราะมันจะมีการบีบรัดแทงโมถ้าเราไม่จับแน่นๆมันไหลออกนะคะเพราะมันบีบไงวึบออก ดันนี้ออกไปอะเนาะ ใช่เพราะมันเจ็บไงมันก็รัดตัวตามภาษาของ แต่ มัน พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันรัดตัวเราก็ค่อยแบบใส่เข้าไปอีก ใช่ ห้มันอยู่ที่เดิม คือเราก่อนเราออกโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาวัดให้เราแล้วเราได้7เราต้องทำให้ได้7 มีเลเวล มีเลเวล ขอโทษทีฉันไม่รู้เรื่องเลเวล แล้วแต่คน เลเวล ค่ะ 7คืออะไรคะหมายถึงว่าคำลึก 7 นิ้ว อ๋อนิ้วโอเค ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เขาทำงานเขาทำยังไงชีวิตอะ ก็ต้องตื่นก่อน1 ชั่วโมง ก็คือเอาชีวิตอีก1 ชั่วโมงมาแยงโมง ใช่ แปลว่าวันนี้ก็แยงมาแล้ว ไม่วันนี้ไม่แยงคือเปเปอร์แปลงมาหลายปีแล้วไง แล้วเราต้องแยงอีกไว้แบบบ่อยแค่ไหนหรือมีเซ็กไปเลย PPV ของเปเปอร์หมอแนะนำว่า1 ปีถ้ามีแฟนมีเพศสัมพันธ์ใช้ไปเลยไม่ต้องแยง แต่ถ้าแบบกราฟต้องแยงตลอด ตั้งแต่แปลงเพศมามีซัมติงครั้งแรกความรู้สึกเป็นยังไง สบายกว่าแยงโมแต่เลือดออกอยู่ดี สบายกว่าเพราะว่า เพราะมันนิ่มกว่าไง โมมันแข็งกว่า ไม่เพราะว่าหนูว่าพอเลือดออกเพราะว่าอย่างนี้ด้วยมันปุ๊บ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 ไงพี่ชาเก็ตฟิลป่ะแต่แยงโม พี่เก็ตอยู่แล้ว พอผู้ชายเสร็จออกมาปุ๊บก็คือมันก็มีเลือดแบบติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยฟินไหมอยากจะรู้ ฟิล ว่า เวอร์จินอะlike a virgin เลือดออก ไม่อยากรู้ว่าครั้งแรกอะความรู้สึกมีแบบมันสนุกไหมมัน ฟินไม่เจ็บมาก แล้วออร์แกซึมได้ไหม ออร์แกซึมได้ หลายครั้งด้วย หลายครั้งเหรอแบบ basically the same เลยตอนเนี้ยแล้วมีคำแนะนำไหมคนที่เขาเพิ่งไปแปลงเพศมาแล้วเขาจะทำครั้งแรกอะเพราะเป็นคำถามแบบ แล้วเสร็จแล้วมีน้ำอ่ะ เหมือนกับจะมาอวดกูนี่คือรู้สึกทุกครั้งเลยมันคือที่สุดปะ เป็นซิลิโคนตัวใหม่ล่าสุด เป็นซิลิโคนตัวใหม่มีชิปแกสซึมได้ คือมีน้ำหล่อลื่น คือจะสื่อว่าหมอไทยอะเก่งมาก ใช่ อันนี้ชื่อจริงๆ คนต้องบินมาที่ไทย เพื่อจะมาแปลงเพศคือnumber one ใช่เกาหลีเยอรมันยุโรปมาเพราะว่าเลิศสวยอะหลีมันหลวยอะ เธอให้คะแนนดีเธอเท่าไหร่ 10เพราะว่าเนื้อเก่าอะเปเปอร์เป็นคนทายครีมที่ขายทุกวันหนังเรามันก็ดีมันไม่ย่นไงพอมันเอามาทำเป็นหลีอะมันก็ยิ่งแบบขาวมันไม่ดำมันไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าใครเป็นเด็กๆอยู่ก็ทาครีมมันซะตั้งตอนนี้เลย อันนั้นก่อนจากกันไปอยากให้ส่งเมสเสจสำหรับใครที่กำลังมาเวนี้อยู่ คิดดีๆค่ะถ้าจะแปลงอย่างที่บอกเนาะเปเปอร์บอกตลอดอันนี้บอกทุกรายการว่าคือถ้าเราอยากจะเป็นจริงๆเราเลือกแล้วเราไปหาจิตแพทย์เลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกจิตแพทย์เขาสร้างมาเพื่อแบบบางทีเราไม่รู้จะคุยกับใครพ่อแม่ก็ยังไม่ยอมรับเราไปคุยกับเขาได้เขาให้คำแนะนำปรึกษาตอนที่เปเปอร์ไปจิตแพทย์เปเปอร์เอาป๊ากับมาม่าไปด้วยเลยนะเข้าไปนั่งคุยเลยแล้วก็เอาสลับกันออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปคุยพร้อมกันใช่
จิตแพทย์ก็จะคุยกับพ่อแม่เราด้วยเขาก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เป็นใบเบิกทางให้เราว่าเรามั่นใจแล้วจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะบางทีของไวเปอร์เขาจะมีแบบสอบถามให้วาดรูปให้อะไรอย่างงี้เลยนะแล้วเขาก็จะส่งไปที่แผนกเพศทางเลือกเราก็จะได้รับฮอร์โมนอย่างถูกต้องอันนั้นคือจบแล้วพร้อมที่จะแปลงเพศอย่างที่บอกหรือว่าอนาคตคุณจะไม่แปลงแต่คุณเทคอย่างถูกต้องไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากเลยตัวฉันได้ความรู้เยอะมาก ได้ค่ะเป็นเกียรติมาก สิ่งที่รู้คือเรื่องฮอร์โมนแล้วก็เรื่องการแยงโมซึ่งพอฉันรู้ว่าฉันรู้สึกว่าแบบเข้าใจมากขึ้นอ่ะว่าแบบต้องตื่นมาต้องมีความพยายามแค่ไหนแล้วก็แบบพยายามเข้าใจมากขึ้น แล้วยิ่งคนที่เขาเทคฮอร์โมนแล้วพยายามเข้าใจเขาด้วยนะคะบางทีเวียงใส่ใครก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ กระจายกันไปฝากได้เลยค่ะก็ฝากนะคะตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ของ Viper เนาะที่ Viper เล่นดูย้อนหลังได้ทาง AS Play นะคะชื่อเรื่องว่า War of Why ค่ะตอนเนี้ยที่ Viper เล่นแต่ว่าในเรื่องนั้นก็จะมีหลายตอนไปติดตามได้แล้วก็ช่อง YouTube IG เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยนะคะแล้วใครชอบเอพิโซดนี้นะคะเราเห็นว่ามีความรู้และมีสาระดีๆก็ฝากคอมเมนต์ไลค์แล้วก็ subscribe เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเราต่อไปนะคะ Thank you so much Bye แม่อยู่โคตรซัพพอร์ตอ่ะใช่คือแม่ซัพพอร์ตแม้แต่ตอนแยงโมอ่ะแม่ไม่ซัพพอร์ตแค่พาไปหาหมอนะแม่ซัพพอร์ตตั้งแต่แยงโมลูกจะไม่ไหวแม่ก็แยงต่อไปลูกคือทำมาแล้วตอนแรกคุณแม่ทำให้ด้วยเหรอ What วันแรกๆอ่ะคือเราก็ทำไม่เป็นเนาะเพราะเราก็ไม่กล้าดูแม่ก็ดูพยาบาลแยงแล้วแม่ก็ไปถามพยาบาลแล้วก็มาแบบใส่ถุงยางให้ทายเจอมันต้องทำอย่างนี้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยยัดให้ด้วยยัดให้ด้วยอันนี้ไม่คือมันไม่ได้เป็นเชิงแบบเซ็กชวลไม่ใช่เซ็กชวลนะเขาเชิงช่วยลูกแบบอันนี้คือสัตว์สัมพันธ์แม่ลูกละ